นี่คือโต้งเป็นลูกหนี้เขาไปทั่วอยากรู้ไหมครับว่าทำไมโต้งถึงมาอยู่ที่นี่นี่คือภาระหนี้ของโต้งตัวน่ารำคาญที่คอยตามหลอกหลอนกวนใจน่าเบื่อน่ารำคาญทำให้โต้งทนไม่ไหวจนมาเจอเรานี่แหละครับอุ๊ยนี่ก็มาอีกร้านอีกแล้วเป็นอะไรมาคะเนี่ยมีภาระครับอย่าปลดหนี้เข้าทางเลยเพราะเราคือ Millionaire Asset ที่ปรึกษาด้านการเงินการปลดหนี้และการลงทุนค่ะอะไรนะครับฟังดีๆนะคะเพราะเราคือ Millionaire Asset ที่ปรึกษาด้านการเงินการปลดหนี้และการลงทุนค่ะอ๋อไม่เป็นไรครับเอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวตรงนี่แฟนเพื่อนมึงไงจำไม่ได้หรอมีอะไรปรึกษาเพื่อนได้นะเว้ยไหนๆก็จะขายแล้วขายมันแล้วกันมาที่ Millionaire Asset เราให้คำปรึกษาเหมือนเพื่อนที่สำคัญปรึกษาฟรีมันมาอีกแล้วจัดการอุ้ย